ป้าน้ำหมอกตกจนว่าหยาขาวกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอนอยู่ไกลและต่างประเทศและในประเทศเนาะพบพ่อกับสองนาตีสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อยามเศร้าบรรยากาศน้ำหมอกตกพี่น้องเจ้าก็เฮ็ดโคนออกมาจากเนาะน้ำหมอกตกแบบเขาก็บ่ได้ไปหาเบิ่งเสียงกาห้องสนั่นเลยกาห้องแต่เศร้าแต่เสียวตอนนี้กำลังย่างออกมาหน้าพี่น้องย่างออกมาหน้าไปเบิ่งงัวเนี่ยว่าพญาจอยเพิ่นเอางัวออกกันหน้าถงต้นตาลเบิดละบ่หรือหน้าใดแล้วก็สิพาท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งไก่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากกันเอามาหาก็ได้คืนหนึ่งเมื่อคืนนี่แบบว่าเพิ่นเอามามืดนี่เนาะพี่น้องก็เลยแบบเฮาก็ขึ้นมาแต่หน้าต้นตาลค่ำเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมีแต่ส่องเอื้อสนีเนาะเพิ่นได้ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งว่าไก่มาฮอดแล้วเนาะไปเบิ่งกลางเว้นน้ำกันพี่น้องยามเช้าเนาะไก่ร้อยโตเนาะพี่น้องเนาะหากะเริ่มไก่ร้อยโตเนาะอันไก่ร้อยโตเป็นเงินซื้อเนาะโตหนึ่ง280 บาทร้อยโตกาอยู่28,000พี่น้อง28,000 บาทเงินไทยเนาะคันเป็นเงินกี่เฮากะเขาโยหลายเติบได้พี่น้อง10 ปลายล้านเนาะ10 ปลายล้านกีบเป็นเงินบาทอยู่28,000 บาทเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องแรกว่าสิเอา200 โตเพิ่นก็เลยยังหยุดไว้ก่อนเนาะก็เลยได้100 โตเนาะพี่น้องเนาะมาเลี้ยงลองเบิ่งขอบคนบักใหญ่อันผู้เพิ่นมาส่งเพิ่นว่าได้ประมาณไก่เลี้ยงได้อยู่ประมาณ400 โตก็ได้เพิ่นนะเพราะว่าอันโรงเรือนไก่เฮามันใหญ่เนาะใหญ่เติบไก่สิฮอดแล้วอยู่หน้าเฮากลางคืนไผ่หุ่งแป๊บเลยพี่น้องเลยเพราะว่าทางออกก็มีไผ่ต้นขอก็มีไผ่เนาะในขอกอีกในตารางเทียงอีกแบบหุ่งบ่เป็นตาย่านเลยงัวห้องสนั่นบรรยากาศอยู่เทียงนาพี่น้องส่งหยอกน้องตาลเมื่อคืนนี่โอ้ว่าไผ่กับหุ่งเบิดบ่เป็นตาย่านเลยขาดแต่คนนอนนาเพิ่นกับหัวได้เพิ่นกันเลยอ้าวคือใส่กันแต่เช้าเถอะเนาะบ้านนี้มาฮอดแล้วป้าทบนนั่งนี่นะเห็ดงามแท้นี่นะรอบๆขางคอกเพิ่นกะสิเห็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือใส่แนวขาเสือเนาะขาวๆเพิ่นบริเทขางเด้อพี่น้องบริเทรอบขางเนาะกี่ก็มาแต่เช้าเลยมาส่องเมืองไก่บริเทรอบขางแล้วเพิ่นก็เอาเก็บเข้ามาเนาะขางนี่ก็รอบๆพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆก่อนเนาะความสูงกับสูงกว่าเฮาประมาณคันสิว่า180ก็สูงกว่าประมาณ200 เมตรบ่อันนี้เป็นด้านหลังเลยพี่น้องเป็นด้านหลังเนาะก็สิประมาณนี้ ข
เขานาเขาก็สุกเลยดินี่หากท่านพอเกี่ยวประมาณอีกจะ4-5 มื้อเนาะให้มันสุกอิ่มๆคักๆก่อนนะพี่น้องเขาสิพามาเบิ่งไก่นี่พี่น้องไก่เขามาข้างในเลยเนาะโอ้ยมีแต่สีสันงามๆเลยให้เบิ่งแบบคักๆเลยเนาะตอนนี้ก็เกลือหัวอาหารแล้วเนาะพี่น้องเนาะเกลือใส่แบบนี้เลยกำลังตอดกินเนาะแล้วก็น้ำวิตามินอะไรแล้วก็มีน้ำวิตามินอีกอันนี้เป็นกิจการครั้งแรกเนาะที่สนีเฮ็ดเนาะพี่น้องไก่100 ตัวแต่ยังไม่ได้ไข่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าประมาณไก่เดือนเพิ่นเลยเนาะประมาณเดือน1สิบ2 ทีทิศ2 ทิศ2 ทิศปลายแล้วก็มีแบบไก่พร้อมไข่เลยก็มีแต่ว่ามันหายากเพิ่นว่าเนาะแล้วก็ราคาแพงกว่ากันอีกมีหลายรุ่นมีแบบ2-3 เดือนไข่ก็มีเนาะมีหลายรุ่นหลายแบบแล้วก็หลายราคาเนาะอันนี้ประมาณ2 ทิศกับไข่ประมาณ20 กว่าวัน20 วันทาเบิ่งไปนำกันเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่เลี้ยงเนาะโอ้กี่เธออันนี้บ่เจ้าของไก่บ่นี่ฮะมาแต่เช้าเลยมาเบิ่งไก่กี่ก็ได้เพิ่นดีใจแม่งกี่บ่เคยเห็นจักเถื่อบ่นี่กี่บ่เคยเห็นพอยายจ่อยก็ออกมาแต่เช้าผมมางงยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกลือไก่ถาอันนี้พอยายจ่อยเกลือก่อนเนาะเพิ่นเกลือหัวอาหารใส่กระเพาะบ่เลยหรือว่ามีแต่หัวอาหารอย่างเดียวมีแต่หัวอาหารเลยไขประตูให้ออกปล่อยลิ้นไปเลยพาทานผสมออกนอกแล้วบ้านนี้ร้อยไก่แม่กับไก่ผูเตะกันน่ะมันจะไปสู่ไก่ผู้ ต้องออกแน่เช้าออกเลยเธอหนึ่งเห็นไก่แม่เล่นใส่ใหม่ได้ไก่แม่ได้เก่งนะกี่กำลังไปเอาไก่ออกไก่กำลังแบบซนกันเลยตอนนี้เนาะตึมต่ำเตะกันพี่น้องมวยไผ่มวยลาวนี่บรรยากาศยามเศร้าก็สิประมาณนี้เด้อท่านผู้ชมแล้วอย่างก่อนไปเบิ่งเฮ็ดด้วยคอนเฮ็ดบดออกได้นี่เฮ็ดคอนออกไปหาโอ้นี่นะคือเป็นตุ่มเนี่ยแต่ว่าบ่ใหญ่เหี่ยวบ่แหละปะ
ผู้ไรไปแกะเอาแม่ใหญ่ผู้ไรเผากับเผา เท่ากับตัวใด กะเพรากับอันเผาอันเด่นะอีเผาอีดังนะ เท่าได้ปล่อยก็หมด แกะเอา2 ตัวนะก่อน ไปงัวเนยได้นี่พี่น้องสีแดงๆนี่นางบ่มักนางมักสีขาวนางว่ะสีขาวมันเป็นงัวแก้มบุ๋มเนี่ยนะนางว่านางจะเอาสีขาว อันนี้มันเป็นงัวทาอ้อยคิ้วนะตัวนี้สีดอกจำปาเนี่ยสีดอกจำปาซะ นี่เป็นงัวแก้มบุ๋มตัวขาวๆนี่ออกมาจับเอาเสือกแม่ลอยเอาออกหน้าไต่ไปเลยโอ้ยด่างคือจ่อยแท้ลอยเอาจับซองย่างบัดนี่สิระวังหลังให้คำมาส้นกันรีบแปลนเลยทางแต่งัวน้อยไว้พี่น้องงัวใหญ่ดำโตเนาะสิกินหญ้ากินโย่บ่บัดนี่เอาแม่เพิ่นไปแล้วไปกินหญ้าอยู่หน้าทงต้นปานคันเสียไปเลยบัดเขายังเกี่ยวบ่แล้วยันโหไปโหมากินเขาเนาะเอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องนาตีสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อมีแนวให้เบิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆไปไซเกี่ยวข่าวบ่ปันเขาเกี่ยวแล้วข่าวซุกน่ะจ้างบ่เออนางกิ๊กกี้เพิ่นกับเพิ่นจนลืมสบายดีป่าลุง อีด่างในงัวเขาได้นี่พี่น้องมีลูกแล้วมันเลยจ่อย เอิ้นอีกะเพราเนาะอีเผานี่กะเพรานี่แม่มันมีสื่อเบิด